บนโซเชียลมีการแชร์ข้อสงสัยว่าเกลือทุกชนิดนั้นมีไอโอดีนกินแล้วสามารถช่วยป้องกันคอพอกได้แต่ผู้ใหญ่ทั่วไปไม่ต้องกังวลเพราะไอโอดีนนั้นจำเป็นสำหรับเด็กเท่านั้นชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับนักโภชนาการอาจารย์สง่าดามาพงศ์ครับตกลงที่สงสัยกันว่าเกลือทุกชนิดนั้นมีไอโอดีนอยู่แล้วใช่ไหมครับโดยธรรมชาตินั้นเกลือแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือเกลือสินเทาและเกลือทะเลเกลือทะเลจะมีไอโอดีนอยู่ในปริมาณน้อยมากๆต้องกินเกลือทะเลประมาณสักวันหนึ่ง 4-5 ช้อนชาซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เค็มความดันมาแน่จึงต้องเติมไอโอดีนลงไปในเกลือทะเลส่วนเกลือสินเทาไม่มีแน่นอนแต่จริงๆแล้วคนเราต้องการไอโอดีนด้วยหรอครับไอโอดีนมันเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการน้อยมากน้อยมากๆเลยแต่ขาดไม่ได้เลยแม้แต่วันเดียวเขาบอกว่าแค่เด็กๆเท่านั้นที่จำเป็นไอโอดีนจำเป็นกับคนทุกคนแต่จำเป็นสุดๆและขาดไม่ได้จริงๆก็คือในหญิงตั้งครรภ์และเด็กเล็กถ้าผู้ใหญ่ขาดไอโอดีนจะแสดงอาการออกมาด้วยเหนื่อยง่ายเฉยๆคิดอะไรไม่ค่อยออกไม่กระฉับกระเฉงไม่กระตือรือร้นถ้าขาดเยอะๆก็แสดงอาการออกมาด้วยคอพอกแต่มีผลเสียที่แย่กว่านั้นแต่ก่อนที่จะเป็นคอพอกนั้นสารไอโอดีนมันไปสร้างฮอร์โมนไทรอกซินไม่พอมันทำให้สติปัญญาของคนนั้นเนี่ยพัฒนาด้อยลงในที่สุดก็แสดงอาการออกมาถึง IQ ในถิ่นทุรกันดารในภาคเหนือที่ขาดไอโอดีนนั้นเนี่ยเด็กจะเป็นที่เราเรียกคือสติปัญญาด้อยเป็นใบ้หูหนวกเรียนหนังสือไม่ได้และตัวเตี้ยแคลกแกลนพิการไปตลอดชีวิตอาจารย์เตือนว่าคนเมืองก็อย่าชะล่าใจครับเหตุผลที่มีความเชื่อว่าเกิดขึ้นเฉพาะในชนบทห่างไกลเพราะว่าการเข้าถึงสารไอโอดีนมันน้อยกว่าคนในเขตเมืองแต่คนในเขตเมืองก็มีสิทธิ์ขาดไอโอดีนถ้าใน1 วันที่ผ่านมาคุณไม่ได้รับไอโอดีนงั้นเราก็แค่ซื้อเกลือผสมไอโอดีนมาผสมน้ำกินทุกวันได้ไหมครับเกลือเสริมไอโอดีนมาละลายสดกินวันละ 2-3 ช้อนอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดปริมาณโซเดียมที่เราจะได้รับจากเกลือมันจะเยอะและมันเป็นการกินแบบผิดธรรมชาติเพราะว่าไอโอดีนไม่ใช่ยาที่จะต้องมาละลายกินแบบนั้นแล้วจะกินอาหารยังไงให้ได้ไอโอดีนครับอาหารต้องปรุงและประกอบไปด้วยเกลือเสริมไอโอดีนน้ำปลาซอสซีอิ๊วเต้าเจี้ยวเราต้องมั่นใจว่าในครัวเรามีเครื่องปรุงเหล่านี้แล้วเขียนคำว่าเสริมไอโอดีนและมีเครื่องหมายอย.รับรองอันที่2เราควรจะหาโอกาสกินอาหารทะเลในแต่ละสัปดาห์ 1-3 ครั้งแต่ก็งงนะครับบางทีก็ได้ยินรณรงค์ไม่ให้กินเค็มแต่นี่ส่งเสริมให้กินเกลือเราไม่ได้บอกว่าให้กินเยอะๆเราไม่ต้องการให้กินเพิ่มเป็น 2-3 ช้อนชาแต่เปลี่ยนจากเกลือธรรมดามาเป็นเกลือเสริมไอโอดีนแล้วกินในปริมาณเท่าเดิมคือวันหนึ่งไม่เกิน1 ช้อนชาดังนั้นสรุปแล้วเรื่องไอโอดีนนี่เป็นยังไงครับเราต้องหาโอกาสกินอาหารทะเลเป็นครั้งคราวและใช้เครื่องปรุงรสที่เสริมไอโอดีนเป็นประจำเราก็จะไม่ขาดไอโอดีนครับอาหารคือส่วนสำคัญที่กำหนดสุขภาพร่างกายรวมทั้งโรคภัยในวันข้างหน้านะครับดังนั้นพิจารณากันให้ดีๆยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เวลาพบเห็นอะไรในโซเชียลอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับตรวจสอบให้ดีก่อนแล้วค่อยแชร์ครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และ Caltech Techron